หากคุณกำลังมองหาเค้กอร่อยๆสำหรับงานปาร์ตี้ที่บ้านแล้วก็คัพเค้กก้อนนี้แหละคือตัวเลือกที่ดีที่สุดของคุณมันช่างเป็นเค้กที่เหมาะกับงานเลี้ยงทุกรูปแบบแถมวิธีการทำก็ไม่ยุ่งยากเลยสักนิดฟินปากจะมาสอนวิธีการทำคัพเค้กในรูปทรงของ Baby Dinosaur Baby Shark และ Baby Star ถ้าคุณพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลย